ช่วงเมนูเด็ดรอมฎอนสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ PFP อร่อยง่ายๆทำจากปลาทะเลเมนูทะเลผัดผงกะหรี่ปูอัดสโนว์แครบ PFP I pray to Allah that my sadness would end. Then He sent you to me, I can't comprehend how I could deserve such a blessing from Him. And it made me wanna write a song, 'cause I needed you to know that you're my girl and we're a team. วิธีทำนำไข่ตอกใส่ชามแล้วใส่ผงกะหรี่นมข้นจืดซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยและน้ำพริกเผาลงไปคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนำไปพักไว้ตั้งกระทะด้วยไฟแรงแล้วใส่น้ำมันพืชนำหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปผัดในกระทะจนสุกทั่วจากนั้นใส่กุ้งแล้วผัดไปจนกระทั่งกุ้งสุกนำเครื่องแกงกะหรี่ที่ผสมเตรียมไว้ลงไปผัดผัดจนเครื่องเริ่มข้นจากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่ปูอัดสโนว์แครบ PFP คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่วอีกครั้งตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟตกแต่งหน้าอาหารด้วยการซอยใบตั้งโอแล้วจัดการโรยหน้าทะเลผัดผงกะหรี่ปูอัดสโนว์แครบ PFP เพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหารจานอร่อย The dryeth is a sign